ของปลอมตอนนี้ผมเข้าวิธีกับแบงค์ขาวว่าจ๋าฝากถ่ายรูปกันก่อนตอนนี้ใครมาไม่ห้องสองคนเดียวจ้ะอ้าวทำไมเราไม่ยกรูปลงอ่ะห้องเราอ่ะใช่ไปแล้วตัวเขาใช้ร่วมกันอ๋อเสียงอีดีเสียงยูมาเต็มเลยมือซ้ายทองส่องฉันคอยมองจ้องฟ้าเรื่องอะไรลมโบยมาแล้วใจดวงฉันยิ่งไรดวงฉัน